ลงทุนทองคำทำให้รวยขึ้นอยู่ตลอดเวลาจริงหรือเปล่าเดี๋ยวลองมาฟังคลิปนี้กันนะครับสวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งหัวข้อที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันในวันนี้ให้กับ FC ชาวบอล Happiness Investor นั่นคือเรื่องของการลงทุนในทองคำนะครับหลายต่อหลายคนเนี่ยคุณจะรับรู้ดีนะครับว่าวันนี้เนี่ยราคาของทองคำระหว่างที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับมันวิ่งขึ้นมาอยู่ราวๆประมาณ3,300ผมตีเลขกลมๆไปประมาณ3,400โดยประมาณซึ่งประเด็นที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยมันทำให้ใครต่อใครหลายคนอาจจะมีอารมณ์มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างนี้เราควรจะเข้าทองคำหรือเปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาวะที่เศรษฐกิจมันไม่สู้ดีสักเท่าไรสงครามการค้าต่างๆหรือว่าสงครามภาษีต่างๆมันดูจะปะทุความรุนแรงนะครับหรือพูดง่ายๆโลกมันเต็มไปด้วยความไม่สงบนั่นเองนะครับทำให้ใครต่อใครหลายคนอยากจะกระโดดเข้ามาลงทุนในทองคำซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดว่าคุณมีความคิดอย่างนั้นว่าคุณอยากจะกระโดดเข้ามาลงทุนในทองคำโดยเฉพาะในสภาวะแบบนี้ที่ทองคำพุ่งสูงริ่วนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วคุณก็อยากจะได้กำไรจากมันนึกออกไหมแล้วก็เป็นไปได้ครับที่ mindset หรือวิธีคิดของคุณอาจจะคิดก็ได้นะครับว่าโอเคในเมื่อถ้าเราอยากจะลงทุนในทองคำมันคงไม่มีทางที่มูลค่าของมันจะลดลงอย่างแน่นอนหรือพูดง่ายๆครับลงทุนทองคำยังไงก็รวยขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับซึ่งมันจะจริงหรือเปล่าคลิปในวันนี้จะมาแชร์และแบ่งปันกันในสิ่งนี้กันนะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับว่าสำหรับใครก็ตามนะถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนนะที่สนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในทองคำในเวอร์ชันของผมย้ำนะครับเป็นรูปแบบการลงทุนโดยแท้จริงนะครับถ้าคุณสนใจในสิ่งนี้นะครับผมมีเปิดคลาสสอนนะครับในรูปแบบวิดีโอนะคุณสามารถเข้ามาเรียนรู้ไปด้วยกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมโดยพิมพ์คำว่า GLD ที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่คุณคิดว่าคุณไม่สะดวกที่จะเรียนรู้แบบวิดีโอนะครับผมมีทำอีบุ๊กในการสรุปคลาสตรงนี้ถ้าสนใจอยากจะรับอีบุ๊กตรงนั้นนะครับไปเรียนรู้ด้วยตัวของคุณนะก็ทักเข้ามาที่ช่องทาง LINE แอดเดียวกันนี้นะครับโดยพิมพ์คำว่า EGLD นะครับผมแล้วรับรองครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ตั้งใจจริงๆกับทองคำแล้วเอาคอนเซปต์ตรงนี้ไปปรับประยุกต์ใช้ไม่ว่าจะในทองคำหรือสินทรัพย์ใดๆก็ตามผมเชื่อว่ามันจะเกิดประโยชน์กับชีวิตของคุณและสามารถเพิ่มโอกาสในการทำเงินให้กับชีวิตของคุณไปจนสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวคุณได้อย่างแน่นอนนะครับก็ขอให้ทุกๆคนโชคดีกันนะครับผมแล้วย้อนกลับมาที่คลิปในวันนี้ที่เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของทองคำนะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าสิ่งที่ผมกำลังจะแชร์และแบ่งปันต่อจากนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครกระโดดเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์อย่างทองคำนะครับเพราะฉะนั้นขอให้คุณระลึกเอาไว้ให้ดีนะครับว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนนะครับถ้าพร้อมฟังรายละเอียดกันแล้วเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับหลายต่อหลายคนคุณอาจจะเคยได้ยินประโยคที่ว่ามีเงินถือเป็นน้องมีทองถือเป็นพี่ซึ่งแน่นอนครับการที่คุณอยากจะกระโดดเข้ามาลงทุนในทองคำเพราะประโยคนี้เพราะคุณอาจจะคิดนะครับว่ารุ่นปู่รุ่นย่าเนี่ยทองคำบาทละ400นะครับรุ่นพ่อแม่ของคุณอาจจะทองคำบาทละ4,000นะครับณปัจจุบันตอนนี้ทองคำก็ทะลุ40,000กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกันถ้าอย่างนี้มันก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะว่าแนวโน้มของทองคำไม่มีทางที่จะลดลงอย่างแน่นอนตามความคิดของคุณเนาะมันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้หรืออาจจะไม่ใช่อย่างนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับแต่แน่นอนที่สุดครับผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าเราพูดถึงสินทรัพย์นะครับขอให้คุณจดจำคำพูดนี้ให้ดีนะครับนั่นคือมันไม่มีสินทรัพย์บนโลกใบนี้ประเภทไหนก็ตามนะที่เรียกได้ว่ามันจะขึ้นค้ำฟ้าอยู่ตลอดเวลาแล้วไม่รู้จักลงนะมีขึ้นก็ต้องมีลงมีขึ้นก็ต้องมีลงจำคำนี้เอาไว้ให้ดีเพียงแค่ว่ารอบในการขึ้นแต่ละรอบมันจะยาวนานแค่ไหนตรงนี้ไม่มีใครบอกได้อย่างชัดเจนหรือว่ารอบในการลงมันจะลงได้นานแค่ไหนตรงนี้ก็ไม่มีใครรู้อย่างชัดเจนโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับโอเคตอนนี้ผมแชร์สกรีนในส่วนของกราฟทองคำกันขึ้นมาเนาะซึ่งแน่นอนครับคุณอาจจะมองภาพอย่างนี้นะครับว่าโอ้โหถ้าเกิดว่าฉันได้ซื้อทองคำตั้งแต่ยุคแรกๆเลยซึ่งไม่รู้ว่าคุณเกิดแล้วหรือยังนะตอนนั้นมันจะอยู่ประมาณปี1926นะครับหรือก่อน1971อะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งแน่นอนครับ1971มันเป็นปีที่ Gold Standard มันถูกเอาออกจากระบบการเงินของโลกใบนี้นั่นเองนะครับคือตัวเงินกับทองคำไม่ต้องพึ่งพากันและกันโดยแท้จริงนะครับซึ่งประเด็นที่สำคัญที่ผมอยากจะบอกคือหลังจาก1971คุณจะเห็นนะครับว่าราคาของทองคำเนี่ยพุ่งสูงลิ่วเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อตั้งแต่ปี1971หรือว่าซื้อตั้งแต่ตอน35 US ต่อออนซ์นะครับโอ้โฮปัจจุบันเนี่ยก็ขึ้นมาตีเลขกลมๆไปประมาณ100เท่ากันเลยนะแต่คำถามมันอยู่ที่ว่าคุณเกิดแล้วหรือยังแล้วตอนนั้นคุณเชื่อมั่นในทองคำขนาดไหนนะครับซึ่งแน่นอนครับปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า
บางทีเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆที่ผมจะเน้นย้ำกับลูกศิษย์ของผมโดยเฉพาะในคลาส INV2 นั่นคือสร้างพอร์ตการเงินฉบับมือโปรนะครับตรงนั้นเนี่ยมันจะช่วยให้ใครต่อใครหลายคนเนี่ยสามารถสร้างความมั่งคั่งและสร้าง wealth ให้เกิดขึ้นในระยะยาวได้จริงๆนะครับเพราะแน่นอนที่สุดครับเราไม่เถียงนะครับว่าจริงๆทองคำเนี่ยตั้งแต่จุดนี้นะครับคุณจะเห็นว่าพุ่งขึ้นมาตีไป100เท่าซึ่งแน่นอนครับไอ้ช็อต100เท่าตรงนั้นเนี่ยหลายคนคุณอาจจะยังเชื่อนะครับว่าโอเคแหละถือทองคำยังไงมันก็มีแต่รวยขึ้นไม่มีทางที่มันจะลดลงอย่างแน่นอนนะครับซึ่งแน่นอนครับผมก็อยากจะบอกว่าโอเคถ้าคุณมองเกมในระยะยาวที่เราเห็นอยู่นะครับตั้งแต่ปี1970มาหรือตั้งแต่อดีตมานะครับจนมาถึงปัจจุบันเราก็จะเห็นภาพอย่างที่ว่าเนาะแต่คำถามมันจะอยู่ที่ว่าคุณจะถือยาวได้นานขนาดนั้นหรือเปล่านะครับซึ่งในคลาส Go Investing ของผมจะเน้นย้ำหนักมากๆเลยว่าจริงๆแล้วคุณต้องมองทองคำแบบไหนหรือคุณควรจะมองทองคำในรูปแบบไหนได้บ้างนะครับโอเคถ้าเกิดคุณมองว่าคุณจะถือยาวในระดับนั้นมันก็อยู่ที่คุณเนาะมันก็ถือว่าเป็นการลดความเสี่ยงในเวอร์ชันของคุณแต่คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่าทองคำไม่ชอบสถานการณ์ที่มันผิดปกติทองคำชอบความไม่สงบทองคำชอบสภาวะที่โลกเนี่ยหรือเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่สู้ดีสักเท่าไหร่นะครับซึ่งปฏิเสธไม่ได้ครับหลังจากที่เราถอน Gold Standard ออกจากปี1971ไปนะคุณก็จะเห็นว่าราคาของทองคำพุ่งสูงขึ้นจริงซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเก็บได้ยาวอย่างนั้นคุณก็คง wealth เป็น100เท่าเกิดขึ้นในสภาวะแบบนี้นะครับซึ่งแน่นอนครับถ้าเราคำนวณคร่าวๆสมมุติตอนนั้นคุณใส่เงินไปล้านหนึ่งนะครับตอนนี้ขึ้นมา100เท่าก็100ล้านจากทองคำมันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีแต่ประเด็นคือระหว่างเส้นทางเนี่ยทองมันจะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจนลงจริงหรือเปล่าจริงๆมันอยู่ที่จุดที่คุณเข้าซื้อด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะจุดที่คุณเข้าซื้อคุณต้องอย่าลืมนะถ้าคุณเข้าซื้อจุดแถวๆเนี้ยโอ้โหคุณจะเห็นว่าทองคำร่วงลงไอ้ระยะตรงนี้น่ะตอนนี้ผมเปิดเป็นกราฟมันคำถามคือไอ้กราฟมันตรงเนี้ยคุณจะทนได้กี่เดือนล่ะนึกออกเปล่าจังหวะที่ทองคำมันไม่ขึ้นสักทีนะครับในขณะที่ถ้าเกิดคุณมาซื้อแถวๆเนี้ยบางคนบอกเฮ้ยมันขึ้นดีใจแต่หลังจากนั้นเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้ขายมันก็จะติดดอยเกิดขึ้นนึกออกเปล่าเนี่ยก็ดูดิหลายเดือนเหมือนกันนะระยะเวลามันก็ค่อนข้างนานถ้าคุณซื้อแถวๆนี้สมมุติยอดดอยตรงนี้เลยนะคุณเห็นแบบโอ้โฮน่าซื้อจังเลยแน่นอนครับก็อีกหลายเดือนเลยนะที่คุณติดดอยตรงนี้เนี่ยผมว่ามากกว่าเป็นเดือนด้วยเป็นปีเลยนะครับหลายปีเลยนะครับแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกหรือการันตีนะครับว่าทองคำจะทำให้คุณเนี่ยรวยขึ้นได้ตลอดเวลามันไม่เสมอไปนะครับเพราะสุดท้ายมันก็อยู่ที่จุดที่คุณเข้าซื้อด้วยเหมือนกันนะครับแต่ประเด็นที่สำคัญเนี่ยที่ผมอยากจะบอกคือตรงนี้ผมเปิดในส่วนของ CDC Action Zone เนาะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมาดูในส่วนของ CDC Action Zone คุณจะเห็นว่าโซนตรงนี้เป็นโซนสีแดงโซนสีแดงของ CDC Action Zone มันแสดงความหมายของสภาวะ bearish นะครับ bearish คือเป็นตลาดขาลงนะครับซึ่งแน่นอนครับถ้าคุณดูตรงนี้เป็นขาขึ้นมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็เริ่มย่อตัวลงจนตรงนี้ครับเป็นโซนสีแดงก็เป็นสภาวะขาลงตรงนี้เขียวก็คือขึ้นมาเรื่อยๆครับจนตรงนี้แดงก็เป็นสภาวะขาลงเกิดขึ้นนะครับตรงนี้เขียวขึ้นมาเรื่อยๆครับจนตรงนี้ครับแดงครับเป็นสภาวะขาลงยาวๆเลยนะครับจริงๆมันอาจจะเป็นแดงที่เป็นสภาวะขาลงหรือไซด์เวย์ก็เป็นไปได้นะครับก็คือไม่ใช่ขาขึ้นนั่นเองตรงนี้เริ่มเกิดเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่รอดครับกลับมาเป็นขาลงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้เกิดเป็นขาขึ้นแล้วก็ลงต่ออีกแล้วครับสีแดงยาวๆเลยนะครับผมจะเห็นว่าช่วงระยะเวลาตรงเนี้ยตั้งแต่ปีไหนอะถ้าคุณดูนี่ก็คือ1982เนาะซึ่งไม่รู้ว่าคุณเกิดหรือยังเนาะจนถึง2002ครับทองคำอยู่ในสภาวะที่แทบจะไม่ไปไหนสักเท่าไหร่นะแนวโน้มเนี่ยถือว่าเป็นไซด์เวย์ดาวน์หรือว่าอยู่ในสภาวะแนวโน้มขาลงซะมากกว่าด้วยซ้ำนะครับซึ่งคุณจะทานทนตรงนี้ได้หรือเปล่าถ้าตีระยะเวลามันก็ประมาณ20ปีได้เลยนะตีไปประมาณ20ปีนะครับหลังจากนั้นทองก็พุ่งขึ้นตรงนี้นะครับยาวๆเลยก่อนจะเจอสภาวะขาลงนะครับแล้วก็ตรงนี้มาครับเกิดเป็นสภาวะขาขึ้นนิดหนึ่งนะครับนิดเดียวนะแล้วก็ออกมาเป็นขาลงสั้นๆสีแดงตรงนี้นะครับสั้นๆก่อนจะมาเป็นขาขึ้นยาวๆในปัจจุบันตอนนี้นั่นเองนะครับซึ่งประเด็นที่สำคัญเนี่ยผมอยากให้คุณสังเกตตรงนี้ให้ดีนะครับตรงนี้ผมเปิดในส่วนของ MACD ขึ้นมาเนาะก็อยากให้คุณดูอะไรลองมาดูไปด้วยกันตรงนี้นะผมอยากให้คุณมาดูตรง MACD MACD พอตรงเนี้ยมันขึ้นก็จะเห็นว่ากราฟทองมันก็มีแนวโน้มเนาะขึ้นไปด้วยเหมือนกันพูดง่ายมันเหมือนมีแรงดันขึ้นไปสูงๆนะครับให้ขึ้นไปต่อนะตอนที่มันอยู่เหนือเส้นตรงนี้เนาะอยู่เหนือเส้นซึ่งประเด็นคือพอมันเริ่มทำท่าจะตัดครับนี่ครับคุณสังเกตดีๆนะตอนเริ่มทำท่าจะตัดเนี่ยดูเหมือนว่าราคามีการย่อลงแต่โซนตรงนี้ยังบอกว่า bullish อยู่นะซึ่งบางคนบอกโอ้โฮถ้าฉันรอแดงตรงนี้หลายเดือนเลยนะกว่าที่ฉันจะแบบ
เขาเรียกอะไรเสียโอกาสเนาะแทนที่คุณจะได้ขายข้างบนเนาะแต่ผมก็อยากจะบอกว่าจริงๆตรงนี้เป็นสัญญาณที่เริ่มต้องระมัดระวังแล้วว่าจะไปรอดหรือเปล่าเพราะแนวโน้มตรงนี้มันแปลว่าเริ่มจะไม่มีแรงเกิดขึ้นแล้วนั่นเองซึ่งสำหรับผมนะถ้ามันเริ่มเห็นแบบเส้นสีฟ้าตรงนี้ทำท่าจะตัดเส้นสีส้มลงแสดงว่าแรงกำลังจะหมดถ้าแรงกำลังจะหมดแล้วตัวกราฟเนี่ยมันเริ่มเข้ามาที่โซนของ CDC Action Zone เนี่ยโซนสีเขียวอะไรเงี้ยเนาะผมก็จะรู้สึกว่าเป็นผมนะถ้าผมรู้สึกว่าผมไม่อยากจะแบบจนลงหรือกลัวอะไรเงี้ยเนาะคือคุณมีความแบบอยากจะได้กำไรเกิดขึ้นเนี่ยเต็มที่ก็คือชิงหนีตรงนี้ก่อนโอเคแหละคุณอาจจะไม่ได้ขายจุดสูงสุดแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าตีระยะเวลาจากจุดตรงนี้ก็ประมาณ 3-4 เดือนนึกออกปะแทนที่คุณจะต้องมารอถึงตรงเนี้ยโอ้โหไม่รู้กี่เดือนวะเนี่ยถ้าเรามานับนี่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ9เดือนอ่ะ9 ถึง 10 เดือนอ่ะเห็นปะมันลดระยะเวลาได้เป็นครึ่งปีเลยนะอันนี้ก็คือ1สิ่งที่คุณอาจจะต้องพิจารณาเนาะซึ่งถ้าเป็นผมอย่างที่บอกผมก็คงเริ่มตัดสินใจแถวๆนี้ถ้าเกิดอยากได้กำไรนะอยากเก็บกำไรจากทองคำมาบ้างซึ่งถ้าเกิดว่าตอนนั้นคุณเก็บแถวเนี้ย35อย่างน้อยคุณออกแถวๆเนี้ยก็40ก็ยังมี 10% เกิดขึ้นได้นึกออกปะในสภาวะตอนนั้นนะหรือถ้าเกิดคุณเก็บโซนเขียวแถวๆนี้ตรงไหนไม่รู้นะสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะเริ่มเห็นครับว่าเฮ้ย MACD ตรงนี้แรงเหมือนทำท่าจะหมดเห็นปะตรงเนี้ยเหมือนทำท่าจะหมดนะบางคนบอกตั้งแต่ตรงนี้แล้วป่ะโค้ชทำท่าเหมือนจะหมดแต่สำหรับผมเนี่ยโซนของกราฟนะครับมันทิ้งแค่ไส้ถ้ามันทิ้งแค่ไส้เข้ามาใน CDC ผมจะเฉยๆจะยังไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ตรงนี้มาดูถัดมาครับเริ่มเข้ามาแต่ดูเหมือนว่ากราฟยังไม่ได้เข้ามาในโซนเนี่ยออกปะตรงนี้นะ MACD เริ่มแบบเหมือนไม่มีแรงนะกราฟเริ่มเข้ามาแถวๆนี้ฮะบริเวณตรงนี้สมมุติเริ่มเข้ามาตรงนี้ผมอาจจะหนีก่อนตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะ168ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณซื้อตาม CDC ตอนนั้น41คุณหนีออก168 it's okay นี่นึกออกปะก็ประมาณ4เท่านะคุณอาจจะไม่ได้ขายจุดสูงสุดที่200ไม่เป็นไรเลยฮะอย่างน้อยก็ยังมีกำไรเก็บไว้สำหรับคนที่แบบอยากจะถือยาวๆแล้วก็เก็บกินกำไรมาด้วยเนาะเพื่อไม่ให้คุณรู้สึกเสียโอกาสเพราะอย่างที่บอกครับการถือทองมันอยู่ที่ต้นทุนของคุณด้วยมันไม่ได้มีนิ่งเสมอนะครับว่าการถือทองจะทำให้คุณรวยขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับมันบางทีถ้าเกิดจุดที่คุณเข้าซื้อมันไม่ได้สวยหรูอะมันมีความเป็นไปได้ครับที่ทองคำอาจจะทำให้คุณจนลงก็เป็นไปได้นะก็ดูเหมือนว่าถ้าเกิดคุณมาออกแถวๆนี้เนาะสมมุติเนาะปุ๊บจากแถวๆนี้แถวๆนี้นะมันก็จะกลายเป็นว่าอะไรครับตรงนี้ครับ2เดือน3เดือน4เดือน5เดือน6เดือน7เดือน8เดือน9เดือน10เดือน11เดือนครับ11 ถึง 12เดือนทุกคนเห็นเปล่าคือคุณเซฟเวลาไปประมาณ10เดือนน่ะนึกออกเปล่าเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะสมมุติคุณเข้าซื้ออีกครับคุณเริ่มเห็น MACD เหมือนจะหมดแรงแถวๆนี้ครับ MACD ทำท่าเหมือนจะหมดแรงแถวนี้ยังไม่ได้ขายนะบอกก่อนยังไม่ได้ขายนะยังอยู่เฉยๆมันทิ้งไส้อะไรเงี้ยยังไม่ได้เข้ามาในโซนแต่ไส้เริ่มเข้ามาในโซนผมก็ยังไม่ขายนะแต่พอตรงนี้ครับตัวแท่งเริ่มเข้ามาเนี่ยผมชิงหนีแล้วฮะชิงหนีแถวๆนี้เลยนะไม่584ก็ออก494เลือกเอาก็เลือกเอานะว่าคุณจะได้ออกโซนไหนอย่างน้อยก็หนีก่อนนะเพราะถ้าคุณหนีก่อนครับคุณประหยัดเวลาไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เดือนนะฮะเห็นปะแล้วถ้าเกิด10เดือนตรงนั้นเนี่ย10 ถึง 11เดือนตอนนั้นคุณจะเหลือแค่400 US ที่คุณได้ขายเห็นไหมยังมีกำไรอีก100 US มันอยู่ที่ปริมาณทองแล้วว่าคุณถือมากถือน้อยขนาดไหนมาดูต่อนะมาดูต่อบางคนบอกตรงนี้สัญญาณเริ่มเป็นเขียวแล้วฮะพอสัญญาณเริ่มเป็นเขียวตรงนี้คุณมาดู MACD คุณจะเห็นว่า MACD เริ่มทำท่าไม่มีแรงแถวๆนี้ฮะถ้าตอนนั้นเนี่ยคุณได้ซื้อสักประมาณช่วงต้นๆเลยนะสมมุติคุณโชคดีแบบตัดสินใจซื้อข้างล่างข้างล่างเนี่ยคุณเริ่มเห็นมันตัดแถวนี้ย่อขึ้นมาสมมุติคุณได้ซื้อสัก340สมมุตินะ340คุณเริ่มเห็นย่อปุ๊บตรงนี้ยังไม่เข้ามาแต่ตรงนี้ไม่ไหวแล้วว่ะแท่งเทียนเริ่มเข้ามาในโซน CTC แล้วเริ่มกังวลแล้วเพราะว่าแรงมันทำท่าจะหมดนึกออกปะคุณอาจจะออกแท่งนี้ก็ได้340คุณออก429ก็กำไรเท่าไหร่ประมาณ80 เหรียญ80 เหรียญก็20%เห็นไหมไม่ขาดทุนนะเพราะถ้าจุดสูงสุดเนี่ยมันคือ500คุณไม่ได้ออก500ฮะอย่างน้อยคุณได้ออก420กว่ามันก็ยังดีกว่าเห็นไหมสำหรับคนที่แบบกลัวว่าเวลคุณจะหายไปเนาะแบบไม่อยากเห็นสภาวะแบบเนี้ยนะอันนี้ก็ต้องลองไปชั่งน้ำหนักดูแล้วถ้าเกิดคุณออกสภาวะที่ผมบอกสมมุติตรงนี้เนาะคุณประหยัดไปกี่เดือนลองมาดูนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เดือนฮะเห็นปะปีนึงซึ่งของเดิมปีนึงเนี่ยเมื่อกี้คุณขาย429ใช่ไหมบางคนบอกถ้าฉันขายตรงนี้มันก็ไม่ต่างกันบอกว่าโค้ดบอล384มันก็แล้วแต่คุณมองนึกออกปะมันแล้วแต่คุณมองเลยมันไม่ได้มีถูกหรือผิด
นะครับเพราะว่าส่วนต่างมันก็ประมาณ10%ใช่ไหมจากจุดที่429ตะกี้กับตรงเนี้ย384หรือว่า390แถวๆเนี้ยก็ประมาณ10%เท่านั้นนะครับก็อยู่ที่คุณนะว่าคุณแฮปปีหรือเปล่านะครับผมไปต่อสมมุตินะคุณเริ่มเก็บนะคุณเริ่มเห็นตรงนี้เข้าปุ๊บคุณเก็บตรงนี้355สมมุติคุณเก็บ355คุณเริ่มเห็นทองเหมือนจะหมดแรงแถวๆนี้ตรงนี้เริ่มเข้ามาปึ้งคุณออกตรงนี้ครับ379ตีไป380แล้วกันนะ คุณเข้า355คุณออก380เท่าไหร่วะ25 25เหรียญไม่ถึง10%นะแต่ก็มากกว่า5%เห็นเปล่าแล้วถ้าคุณดูนะตรงเนี้ยเกิดอะไรขึ้นครับถ้าคุณออกแถวนี้นะคุณจะเห็นว่าทองมันอาจจะวิ่งขึ้นนะแต่แม่งออกแบบไซด์เวย์กี่เดือนน่ะที่คุณประหยัดอะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24เดือนนะครับทุกคน2ปีนะเว้ยตรงเนี้ย2ปีเลยเต็มๆบางคนบอกฉันได้ออกตรงนี้เหรอ380เหรอแต่ถ้าฉันรอตรงเนี้ยฉันก็365ไม่ต่างกันมันแล้วแต่คุณน่ะมันอยู่ที่ว่าคุณมองเวลามีค่าแค่ไหนถ้าคุณมองว่าเวลาที่คุณมีมันมีค่าแล้วเงินของคุณที่คุณมีคุณสามารถเอาไปต่อยอดกับทรัพย์สินอื่นได้อะมันก็ ผมว่าบางทีคุณจะเห็นตัวเลขของคุณมันลดลงเนาะตัวเลขของมูลค่าพอร์ตในทองคำของคุณมันลดลงเนี่ยผมก็คิดว่าคุณก็โยกย้ายทรัพย์สินตอนที่คุณเริ่มเห็นสัญญาณตรงนั้นไปก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็มันแล้วแต่นะว่าจริตของคุณจะมองแบบไหนลองมาดูต่อสมมุติจุดถัดไปนะคุณเนี่ยได้เข้าซื้อสักประมาณแถวๆนี้แล้วกันปึ๊บโยกลงขึ้นปึ้งสมมุติคุณซื้อแถวนี้280ตีเลขกลมๆ280แล้วคุณก็ถือยาวๆ บางคนบอกเฮ้ยตรงนี้แรงเหมือนจะหมดเปล่าวะโค้ชแต่มันยังไม่ได้เข้ามายังไม่เข้ามาก็ปล่อยสิครับนึกออกเปล่าตรงนี้แรงเหมือนจะหมดเปล่ายังไม่ได้เข้ามาก็ปล่อยสิครับจากนั้นมันก็ขึ้นต่อก็ปล่อยมันขึ้นครับตรงนี้ครับบางคนบอกแรงเหมือนจะหมดนะโค้ชแต่มันก็ยังไม่ได้เข้ามาแท่ง2แท่งนี้ปล่อยไปครับจากนั้นมาถึงตรงนี้เลยครับแรงเหมือนจะหมดเปล่าวะโค้ชก็อาจจะใช่ครับเริ่มเข้ามาแท่งนี้ครับแท่งเนี้ยเริ่มเข้าแต่นะบางคนบอกฉันรับไม่ไหวว่ะโค้ชฉันชิงออกก่อน คุณเข้า380ใช่ไหมตะกี้คุณออกตรงนี้829ไปก่อนก็ได้ถ้าคุณกลัวนึกออกไหมได้หมดนะแล้วบางคนบอกแต่มันขึ้นไปอีกเยอะเลยนะมันก็อยู่ที่คุณน่ะว่าคุณกล้าพอหรือเปล่าตัดสินใจยังไงนะครับซึ่งบางคนเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยแต่ว่ามันเหมือนมันทำท่าดีดกลับตรงนี้พอดีดกลับตรงนี้คุณเข้าซื้อใหม่880ทุนคุณอาจจะสูงขึ้นแต่คุณไปต่อคุณเริ่มเห็นสัญญาณแถวๆนี้ครับเหมือนจะหมดแรงนะเหมือนจะหมดแรงแล้วคุณก็เห็นว่าแท่งมาตรงนี้นะเริ่มเข้ามากิน CDC ข้างในคุณเลยออกตรงนี้880คุณออก1,550ผมขอตีไป1,600แล้วกันนะก็เกือบ100%มันอยู่ที่คุณอีกอะนะมันอยู่ที่คุณเพราะว่าช็อตเนี้ยมันเหมือนร่วงลงมาแล้วขึ้นไปต่อได้แต่ไอ้ช็อตเนี้ยคุณเห็นชัดเจนนะมันเหมือนไม่ไปแล้วซึ่งถ้าเกิดคุณออกตรงนี้คุณประหยัดไปกี่เดือน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เดือนครับปีหนึ่งโอ้โฮ แล้วถ้าเกิดคุณออกปีหนึ่งเมื่อกี้คุณออก1,600ใช่เปล่าอันนี้คุณออก1,300อันนี้ต่างนะ1,600กับ1,300ต่างกัน300เหรียญก็เกือบ20%นะครับอันนี้ต่างกันเยอะนะเริ่มเห็นแล้วนะเริ่มเห็นเยอะแล้วนะไปต่อบางคนบอกโอ้โฮไม่รู้จะซื้อจุดไหนดีปึ๊บมาตรงนี้สมมุติแล้วคุณก็เริ่มดีดตรงนี้คุณเลยเริ่มซื้อตรงนี้สมมุติคุณได้ซื้อแถวๆสัก1,250แล้วคุณก็ตัดสินใจเอาวะสู้ถือยาวๆร่วงลงมาคุณก็เก็บเพิ่มสมมุติ แล้วคุณก็เก็บไปเรื่อยๆจนกระทั่งทองเริ่มมาตรงนี้พอมาตรงนี้แท่ง2แท่งนี้คุณอาจจะหนีก่อนตรงแท่งนี้1,250คุณออก1,700คุณก็ยังมีกำไรเกือบ500เหรียญก็ประมาณเท่าไรวะก็30-40%มั้งโดยประมาณเนาะแล้วบางคนบอกเฮ้ยแต่ว่ามันทำท่าดีดขึ้นอีกแล้วอะโค้ชทำท่าดีดถ้าเกิดคุณกล้าที่จะสู้ต่อก็แล้วแต่คุณน่ะหรือบางคนบอกเฮ้ยฉันรอย่อทะลุลงมาก่อนพอตรงนี้เริ่มทะลุขึ้นฉันเลยตัดสินใจเข้าซื้อสมมุติคุณซื้อแถวนี้แล้วกันนะ1,767นะมันจะเห็นว่าเป็นจุดซื้อเดียวกับจุดที่คุณขายเลยนะ1,767แล้วคุณก็ถือไปจากจุดเนี้ยเกิดอะไรขึ้นครับคุณจะได้ถือยาวๆเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณดู MACD ปัจจุบันตอนนี้เนาะคุณจะเห็นว่ามีแรงอยู่ครับเขายังมีแรงอยู่ครับสำหรับทองคำไม่ต้องรีบเลยแล้วถ้าเกิดคุณถือตะกี้ที่ผมบอกประมาณ1,700ใช่ไหมตอนนี้ทองก็3,300คุณก็กำไรเกือบ100%อีกแล้วนะครับอันนี้มันอยู่ที่วิจารณญาณคือจะเห็นว่ามันไม่เยอะนะในแต่ละรอบไม่ได้เยอะ แต่ถ้าเกิดคุณกลัว wealth ของคุณ0มันก็ต้องแบบเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองเอาแนวคิดตรงนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับ
มาสรุปคลิปนี้กันสักนิดหนึ่งครับจากเมื่อสักครู่จากที่ผมได้แชร์และแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคน FC ชาวบอล Happiness Investor คุณจะเห็นอย่างชัดเจนนะว่าการถือทองไม่ได้ทำให้รวยเสมอไปนะครับมันอยู่ที่จุดเข้าซื้อด้วยเช่นเดียวกันถ้าเกิดคุณมองเรื่องกำไรขาดทุนเข้ามาเกี่ยวนะครับแต่อย่างน้อยปฏิเสธไม่ได้ครับว่าภาพระยะยาวของทองคำนะครับมันออกมาดูดีมันแนวโน้มออกมาขึ้นทะยานกันไปนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้คุณอาจจะต้องลองเอาไปปรับใช้กับ mindset ของคุณกลยุทธ์ในการลงทุนส่วนตัวของคุณกันให้ดีนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเหลือเพื่อนๆพี่ๆทุกคนในที่นี้ไม่มากก็น้อยนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมอีกสักนิดผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าใครที่คุณสนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับคลาสทองคำในเวอร์ชันของผมในสไตล์ของผมนะก็ทักเข้ามาได้เลยโดยพิมพ์คำว่า GLD นะครับจะเป็นคลาสวิดีโอนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่สะดวกในการเรียนแบบวิดีโอนะครับก็มีอีบุ๊กที่จะซัพพอร์ตคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันสามารถพิมพ์ EGLD ที่ช่องทาง Line แอดเข้ามาได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็ขอให้ทุกๆคนในที่นี้โชคดีกันนะครับสำหรับการลงทุนในทองคำก็อย่าลืมนะครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ลองเอาไปทำดูนะครับเพื่อตัวคุณเองเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วละครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่องบอล Happiness Investor และดูคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้พบกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม